ความพีคอยู่ที่ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยก็จะมีผู้สนับสนุนถูกต้องไหมฮะใครเป็นสปอนเซอร์ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นคือคุณพิพิธรัตนรัตน์ท่านเป็นสสสุราษฎร์ธานีเขต 2เป็นสสของพรรคภูมิใจไทยก็คือกระบอกนี้ป้ายนี้นะครับคุณผู้ชมครับพรรคเดียวกับท่านนายกอนุทินนั่นเองนะครับมันใช่เรื่องไหมครับที่นักการเมืองนะครับจะเที่ยวเอาเงินทองไปซื้อของแจกข้าราชการแล้วพวกข้าราชการก็รับหนีจากนักการเมืองจนนักการเมืองคิดว่าเฮ้ยปกติมึงรับจากกูพอช่วงหาเสียงมึงก็ต้องตอบแทนกูนี่แหละคือระบบอุปถัมภ์นะครับนักการเมืองบ้านใหญ่ข้าราชการที่ทำตัวแบบนี้คือคนที่เป็นมะเร็งเกาะกินประเทศเอาประเด็นนี้สั้นๆก่อนนะครับการแจกปืนนะฮะเดี๋ยวอธิบายนิดเดียวคุณผู้ชมครับในช่วงจังหวะที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการควบคุมปืนนะฮะคุณผู้ชมครับโดยท่านเน้นย้ำนะบอกว่าห้ามพกห้ามซื้อและห้ามให้ออกใบอนุญาตป .3 เพิ่มแต่ปรากฏว่าเมื่อ3วันก่อนก็คือวันที่10สิงหาคมมีการจัดงานเลี้ยงฉลองวันกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีแบบยิ่งใหญ่เลยนะฮะความพีคของงานคุณผู้ชมครับก็คือช่วงไฮไลท์ของการจับฉลากมอบของขวัญบนเวทีเพราะแทนที่จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าของขวัญทั่วไปนะครับผู้จัดงานกลับนำปืนลูกซองยาว5กระบอกนะครับมาเป็นรางวัลใหญ่ในการจับฉลากนะครับผู้ชมบางช่วงบางตอนของคลิปนะฮะเขาไม่ได้เอาปืนจริงมานะแต่ว่าเป็นภาพแบบนี้นึกออกไหมฮะไปรับปืนที่หลังอะไรก็ว่าไปหรือว่าเขาจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่าหลังจากที่เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเราก็ไม่ทราบคุณผู้ชมครับไปชมคลิปงานกันหน่อยครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณนะคะไปยังท่านพิพิธรัตนรัตน์นะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขต 2นะคะทีนี้แหละกระเป๋าจะมีอาวุธปืนไปใช้สำหรับดูแลนะคะบำบัดทุกบำรุงสุขค่ะท่านผู้ช่วยสสนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากพี่กุ้งค่ะท่านที่2แล้วนะคะซึ่งกระบอกที่2นี่มาจากคุณสนชัยศรีทองกุลเอาละฮะความพีคอยู่ที่ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยก็จะมีผู้สนับสนุนถูกต้องไหมฮะใครเป็นสปอนเซอร์ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นคือคุณพิพิธรัตนรัตน์ท่านเป็นสสสุราษฎร์ธานีเขต 2เป็นสสของพรรคภูมิใจไทยก็คือกระบอกนี้ป้ายนี้นะครับคุณผู้ชมครับพรรคเดียวกับท่านนายกอนุทินนั่นเองนะครับแต่ให้ความเป็นธรรมครับงานนี้มันเกิดขึ้นก่อนที่ท่านนายกจะออกมาห้ามเรื่องใบอนุญาตพกปืนในวันที่11สิงหาคมงานนี้มันเกิดขึ้นวันที่10สิงหาคมนะครับอาจารย์ศิโรจน์การนำปืนมาจับฉลากแจกเป็นรางวัลในที่สาธารณะแบบนี้เฮ้ยมันทำกันได้จริงหรือเปล่าแต่ด้วยความเคารพนะเขาบอกว่าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมฮะบางทีงบน้อยก็มอบเป็นปืนไปรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนมันฟังขึ้นไหมฮะก็ผมว่าวันนี้เรื่องนี้ก็ฟังไม่ขึ้นนายกก็บอกให้เลิกแล้วใช่ไหมครับที่ผ่านมาทำยังไงก็ไม่รู้แต่วันนี้เรามีอีกนโยบายหนึ่งแล้วนะครับก็คือการควบคุมปืนนะครับการไม่ให้ปืนกลายเป็นของที่ใครจะพกพาได้ง่ายตามอัธยาศัยยกเว้นแต่เป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ไว้ป้องกันตัวเองมันวันนี้เรื่องนี้ก็ต้องเลิกนะครับแล้วก็สสที่มีพฤติกรรมของการเอาปืนไปแจกไปจับฉลากเนี่ยถ้าถามผมว่าสสทำเนี่ยไม่เหมาะสมนะครับคือมันไม่ใช่หน้าที่สสที่จะไปทำอะไรในลักษณะนี้นะครับแล้วมันต้องตั้งคำถามต่อไปด้วยว่าสสในพื้นที่ไหนก็ตามที่ทำแบบนี้เนี่ยคุณกำลังมีความคาดหวังจะใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเครื่องมือในการหาเสียงของคุณหรือเปล่ากำนันผู้ใหญ่บ้านคือเจ้าพนักงานของรัฐนะครับใช่ไหมครับแล้วที่ผ่านมาเราพยายามจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านมีการดูตามวาระรัฐบาลภูมิใจไทยก็ไปแก้ให้อยู่ยาวถาวรไปนั่นก็เป็นปัญหาหนึ่งแล้ววันนี้นะครับนักการเมืองจากพรรคภูมิใจไทยก็ไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับเจ้าพนักงานของรัฐนะครับไปออกเงินออกทองซื้อปืนกับเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยผมว่าถ้าประชาชนสงสัยประชาชนก็จะระแวงว่านี่มันคือเรื่องที่นักการเมืองเนี่ยนะครับใช้เจ้าพนักงานของรัฐเป็นเครื่องมือด้วยการให้ของขวัญให้อะไรแบบนี้หรือเปล่ามันใช่เรื่องไหมครับที่นักการเมืองนะครับจะเที่ยวเอาเงินทองไปซื้อของแจกข้าราชการแล้วการไปซื้อของแจกข้าราชการที่สุดเนี่ยข้าราชการก็ต้องเกรงใจคุณใช่ไหมล่ะแล้วแปลว่าในสุดกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเป็นลูกน้องของนักการเมืองต่อใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ภายใต้พรรคภูมิใจไทยผ่านกระทรวงมหาดไทยแล้วใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้ในระดับพื้นที่คนภูมิใจไทยก็จะเที่ยวไปแจกข้าวแจกของให้กับข้าราชการอย่างนั้นอีกเหรอเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องตำรวจถูกนักการเมืองมองว่าตำรวจต้องเป็นผู้รับใช้นักการเมืองช่วงหาเสียงก็ไอ้ความคิดของนักการเมืองว่าตำรวจต้องเป็นคนใช้ของนักการเมืองในช่วงหาเสียงเนี่ยมันก็มาจากเพราะว่าช่วงที่ไม่มีหาเสียงเนี่ยคุณก็แจกข้าวแจกของให้กับข้าราชการแบบนี้ไงแล้วพวกข้าราชการก็รับหนีจากนักการเมืองจนนักการเมืองคิดว่าเฮ้ยปกติมึงรับจากกูพอช่วงหาเสียงมึงก็ต้องตอบแทนกูนี่แหละคือระบบอุปถัมภ์นะครับนักการเมืองบ้านใหญ่ข้าราชการ
ที่ทำตัวแบบนี้คือคนที่เป็นมะเร็งเกาะกินประเทศ ประเทศไม่ตรงไปตรงมานะครับเรามีหนังเรื่องทนายปีศาจวันนี้ประเทศเรามีนักการเมืองปีศาจแล้วก็มีข้าราชการปีศาจสมคบกันทำลายประเทศ อันนี้อาจารย์มองข้ามไปเรื่องของปืนแล้วนะ แต่มองเป็นการวางรากฐานของการเป็น ใช่ ระบบอุปถัมภ์ ใช่ ที่แข็งแกร่ง มัน มาก มันหน้าที่อะไรที่เจ้าพนักงานของรัฐข้าราชการจะต้องไปขอเงินทองขอทรัพย์สินจากนักการเมืองมาจากฉลากแบ่งปันกันล่ะ ถ้าสิ่งที่คุณอาจารย์ศิโรจน์คุณเทพไทยมองว่าต่อให้ไม่ใช่ปืนเนี่ยตู้เย็นทีวีหรืออะไรก็แล้ว แต่ถ้ามีชื่อนักการเมืองเข้ามาแล้วเป็นผู้สนับสนุนมันก็เข้าข่ายสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูด มันเป็นปกติของนักการเมืองอยู่แล้วไอ้เรื่องสปอนเซอร์นี้ แล้วมัน นะ ควรไหมล่ะมันควรไหม ตั้งแต่ เอาให้ ไอ้ ชัด นี่ ๆ แห เล ละ ย ตั้งแต่แจกปืนมาถึงเต้นบาสโลปเสื้อแจกหมดไอ้สส คนไม่แจกมันก็มีไงพี่อย่าง ไม่ คุณชวนอภิสิทธิ์คนไม่แจกมันก็มี เขามีอะนะ อย่าไปพูดว่าทุกคน ส แจ ส ก เขตแจกหมดเอาอย่างนี้ดีกว่า คุณเคยแจกไหมอ่ะคุณ ผมมีแจกเป็นหมื่นตัว เสื้อเนี่ยอ๋อเหรอฮะอ๋อแสดงคุณก็เป็นระบบอุปถัมภ์เหมือนกันนะ ไม่เขาเรียกว่าเสื้อคุณแจกเสื้อเนี่ยนะ อ่า มันเป็นเสื้อที่โฆษณาได้ดีที่สุด มันเป็นสื่อโฆษณาชื่อเนี่ยได้ดีที่สุด นักการเมืองชอบแจกเสื้อเพราะอะไร เพราะคุณแจกเสื้อพับคุณขับมอเตอร์ไซค์ไปตลาด คนซ้อนท้ายอยู่ข้างหลังขับรถตามเห็นชื่อไง อ่า ใช่ไหมนะ อ่า เวลาคุณไปตลาดคุณเดินนู่นเห็นชื่อไหมเห็นไปไหนมันคือมันเป็นสื่อเคลื่อนที่ไงแล้วเวลาคุณนี่ขนาดคุณใส่เอาสมมติว่าคุณไม่ใส่ไปตลาดเกรดไม่ดีคุณใส่นอนเนี่ยนะก็อย่างน้อยเมียได้เห็นน่ะเมียได้มันเป็นสื่อนักการเมืองเนี่ยอันนี้นี่พูดเรื่องจริงนะคือนักการเมืองเนี่ยชอบแจกเสื้อเพราะอันนี้ โอเค นะ แต่งานนี้แจกปืน แต่งานนี้นี่แจกกับปืนน่ะมันเป็นค่านิยมทัศนคติที่ไม่ดี แต่เอาเลยฮะ อ้าว แต่เขาบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่ไงฝ่ายปกครองงบ ก็ น้อย นี่แหละ เบี้ยน้อยหอยน้อย ก็แจกตังค์ไปดิก็แจกตังค์อะไปซื้อดิทำไม แจก คุณ ตั ช ง อบ ค์แจกตังค์หนักกว่านี้ ไม่เอาเป็นรางวัลนะเอาเป็นของคุณก็เอาตังค์ให้เป็นรางวัลแล้วก็เอาอย่างเช่นผมเนี่ยนะเพื่อนผมนะถ้าวันเกิดนะเอาของขวัญนะผมให้ตังค์เลย เพราะอะไรเพราะซื้อของให้คุณเนี่ยนะมันไม่ถูกใจคุณไง ซื้อไปแล้วก็ไม่ใช้ไง แต่ว่าถ้าผมให้ตังค์เนี่ยคุณไปซื้ออะไรเอาไปเลย ผมใช้กติกานี้หมดเลย เวลาให้ของฝันใครนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนะครับ ใช้ปืนเพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าแจกปืนให้ปืนเนี่ยนะมีค่ามากกว่าเงินจำนวนที่แพงกว่าราคาปืน2 เท่านะ ทำไมครับ ค่านิยมไงกำนันผู้ใหญ่บ้านคุณไปดูกำนันมันนอกพกปืนเนี่ยโผล่ อันนี้ มันทั้งที่ว่าใส่เสื้อตัวโตนะ ฮะ แล้วไม่ให้โผล่ด้ามปืนเนี่ยมันยังถลกให้เห็นด้ามปืนอ่ะมันจะอวดไง นี่คือ มันจะโชว์ไงว่ามันพี่พอได้ไงคุณ คนโทษนะครับ นี่คือทางภาคใต้ใช่ไหม ไม่ว่า เป็ ภา อย่ ค ง ไหน เรอก ำนันผู้ใหญ่บ้านมีปืนทุกคน เป็นอย่างนี้หมดเลย เป็น ใช่ไหม ทุกคนพกปืนทุกคน ใส่ทองเส้นใหญ่พกปืนใส่นาฬิการาโดเรือนทองนี่ผมรู้สูตรอยู่แล้ว เป็นสูตรนี้เลย เป็นสูตร เพื่อให้บ่งบอกถึงความ แล้วไม่ใช่ว่าแต่พอกำนันผู้ใหญ่บ้านกระทรวงมหาดไทยตัวดี เวลาให้กำนันดีเด่น ให้ผู้ใหญ่บ้านดีเด่น ให้รางวัลแหนบทองคำคุณไปดูยังมีอยู่ ยังมีแหนบทองคำแหนบทองคำคือปืนไงแหนบทองคำเขาก็ให้รางวัลกำนันแหนบทองคำคุณไปดูกำนันแหนบทองคำนั้นตันนันแหนบทองคำนี้ นี่แหละค่านิยม คุณอนุทินจะมาเปลี่ยนในช่วงนี้เนี่ยผมยังตั้งข้อสังเกตให้แกมาปูดเรื่องปืนเสื้อจนใหญ่โตทำไมวะทั้งที่โอเคเรื่องปืนมันเกิดขึ้นจากนนทบุรีใช่ไหมเทพศิรินทร์แล้วสสฉลองยิงนายก แล้วก็มาปูดเรื่องปืนเสื้อจนใหญ่จะปิดร้านปืน1 ปีจะไม่ให้มีปืนเนี่ยคนเนี่ยเขาโทรมาหาผมเขาตั้งข้อสังเกตผมก็ฟังนะเพราะที่คุณอนุทินพูดเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะกลบกระแสข่าวเรื่องวัวสวเรื่องทุจริตรวมแล้วนะหรือไม่ล่ะเห็นไหมเพราะตอนนี้พูดแต่เรื่องปืนเนี่ยพูดแต่เรื่องปืนเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะเพราะสังคมไทยคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยข่าวไหนมาหลังก็ปิดข่าวแรกไปก่อนแล้วคุณก็เห็นนี่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณเห็นไหมล่ะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไอติมไอรอแถลงข่าวเอาพยานคดีวัวสวภาค4มาแถลงคุณอนุทินอยู่ดีๆโพสต์เรื่องวิ่งชนกำแพงขึ้นมาทันทีพอวิ่งชนกำแพงเหยื่อติดเหยื่อไงติดกลับเลยไอ้พวกไอ้แกนนำพรรคส้มออกมาตอบโต้พอวันจันทร์เป็นข่าวไอติมนิดเดียวเฮ้ยมันเป็นข่าวเรื่องกำแพงจะใหญ่กว่าเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนคุณเทพไทยกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ท่านนายกทำนี่คือมีกลยุทธ์
มียุทธศาสตร์ของการกลบข่าวของการเบี่ยงเบนประเด็นเหรอครับ มีคนตั้งข้อสังเกตกับผมไม่ผมจะคิด เพราะว่านั่นคือหนึ่งในประเด็นที่ผมจะถามทั้งสองท่านละครับ ว่าคิดว่ามันมีการเบี่ยงประเด็นแผนเบี่ยงประเด็นหรือเปล่า นั่นแหละ ในประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกรณีของหัวสวนี่ยังเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วภายในเดือนนี้นะฮะทางด้านของกกตก็ต้องออกมาบอกแล้วว่าสรุปแล้วเนี่ยท่านจะส่งเคสต่างๆเนี่ยไปที่ศาลฎีกาหรือเปล่านะครับหรือจะไม่ส่งหรือจะส่งทั้งหมด หรือจะส่งบางส่วนหรืออะไรยังไงเดือนนี้นะต้องรู้เรื่องแล้วใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์ถูกต้องไหม ใช่ครับ ถ้าตามไทม์ไล ใช่ครั น์ บ ต้องรู้เรื่องเดือนนี้แล้วนะนี่ก็วันที่ 13 แล้วนะ ใช่ครับ เกือบครึ่งเดือนแล้วนะเพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกไม่มากคุณผู้ชมไอ้ทฤษฎีของการเบี่ยงประเด็นตรงนี้แหละครับน่าสนใจผมขออนุญาตคุณผู้ชมพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิ่งชนกำแพงรวมถึงหัวสวโกงสวที่มีเส้นทางการเงิน 800,000 กว่าบาทวิ่งเข้าไปให้เจ้าหน้าที่กกตนะฮะคนใกล้ชิดรัฐมนตรีสีน้ำเงินเป็นคนโอนเงินไปให้นะครับเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอแล้วเรื่องของการโกงสอบท้องถิ่นอีกนะครับพักสักครู่ครับอย่าเพิ่งไปไหนอ้อข้อมูลล่าสุดเข้ามานะฮะขอบคุณทีมงานนะครับคุณนฤชาโคสาศิวิไลท่านอธิบดีกรมการปกครองให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับรางวัลนะฮะที่บอกว่าตอนแรกมอบปืนใช่ไหมที่ทางบ้านทางสุราษฎร์ใช่ไหมเขาบอกว่าจะมอบสิ่งอื่นที่มีมูลค่าเท่ากับอาวุธปืนให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลแทนฮะเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีกำหนดไว้ชัดเจนนะฮะอันนี้ได้แค่ป้ายไปนะฮะอาจารย์ ไม่ได้ปืนของจริง แต่จะได้มูลค่านะเท่ากับปืนซึ่งปืนแบบนี้ไม่รู้กระบอกเท่าไหร่นะกี่หมื่นบาทก็ไม่รู้เนาะ